สวัสดีครับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับวันนี้คุณครูเปิ้ลก็จะมาสอนวิชาดนตรีนะครับวิชาดนตรีวันนี้นะครับเรามาเรียนกันให้สนุกนะครับเดี๋ยวตามคุณครูเปิ้ลไปดูเลยนะครับนะครับวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่3ครูผู้สอนนะครับนายภูลศักดิ์เสมสวัสดิ์มีรูปให้ดูด้วยนะครับจะได้จำหน้ากันได้นะครับต่อไปครับมาดูหนังสือครับหนังสือศิลปะวิชาดนตรีนะครับจะอยู่ในหนังสือศิลปะนะครับหนังสือศิลปะจะมี3วิชานะครับ1คือวิชาศิลปะ2ดนตรี3นาฏศิลป์นะครับเทอมที่1จะเจอกับคุณครูเปิ้ลนะครับวิชาดนตรีนะครับเทอมที่2จะเจอนาฏศิลป์นะครับกับครูแอนนะครับเราไปต่อเลยนะครับนักเรียนเปิดหน้าเลยครับหน้าที่73เปิดนะครับเราเปิดไปพร้อมกันนะเราก็ค่อยเรียนไปนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ประเภทที่1ครับเครื่องดนตรีไทย2เครื่องดนตรีสากลวันนี้นะครับเราจะมาเรียนแบบที่1กันก่อนนะครับคือเครื่องดนตรีไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้ว่าเครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะครับตามครูเปิ้ลไปดูเลยครับเครื่องดนตรีไทยครับคือเครื่องดนตรีที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นจากภูมิปัญญาของคนไทยด้วยการนำวัสดุทางธรรมชาติมาสร้างเป็นเครื่องดนตรีประเภทต่างๆดังนี้ครับง่ายๆเลยนะครับมาดูครับเครื่องดนตรีไทยนะครับ1เครื่องตีนะครับเครื่องตีทุกคนรู้จักกันดีเลยครับเคาะโต๊ะเคาะโต๊ะก็ได้หรือว่าตีอะไรก็ได้นะครับต่อไปครับ2เครื่องเป่าเครื่องเป่าอาจจะผิวปากก็ได้ครับเป็นเพลงเป็นอะไรก็ได้นะครับ3เครื่องดีดครับเครื่องดีดอาจจะเอาหนังยางมาดึงให้ตึงแล้วก็ดีดนะครับจนเสียงดึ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 งได้เลยครับต่อไป4เครื่องสีเครื่องสีอาจจะเอาเห็นคนเล่อยไม้เป็นเกิดเป็นเสียงนะครับหรือว่าอาจจะเอาไม้บรรทัดมาถูกับโต๊ะก็ได้นะครับทำให้เกิดเป็นเสียงได้นะครับ1คือเครื่องตี2คือเครื่องเป่า3คือเครื่องดีด4คือเครื่องสีนะครับเรียนจำไว้นะครับนะต่อเลยครับคุณครูก็ปั้นก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับเครื่องตีเห็นไหมครับคุณครูเปิ้ลฉายสไลด์ให้ดูดูอะไรครับอะไรครับมีครับเครื่องตีครับเรียกว่าอะไรครับระนาดอ่าเรียกว่าระนาดนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเสียงระนาดเป็นเสียงไงเดี๋ยวคุณครูเปิ้ลจะให้นักเรียนดูนะครับเสียงระนาดเดี๋ยวดูนะครับอ่ามีคลิปวิดีโอนะครับให้นักเรียนดูว่าเสียงระนาดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับเป็นไงครับนักเรียนเสียงระนาดเป็นยังไงครับไพเราะไหมครับฟังแล้วแบบกินใจมากเลยครับเพลงนี้นักเรียนทุกคนสามารถรู้กันอยู่แล้วนะครับนะว่าเป็นเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวยังไม่ฟังเต็มๆนะครับเดี๋ยวจะท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะให้ฟังเต็มๆนะครับนะต่อไปครับต่อไปเครื่องเป่าอ่าเครื่องเป่าอะไรครับคุณครูมีรูปไปดูคืออะไรยกตัวอย่างอะไรมาให้ดูครับครุย
เห็นไหมครับคุยเป่ายังไงครับอยากฟังเสียงยังครับคุณครูเปิ้ลก็มีคลิปวิดีโอมาให้ดูอีกแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าคุยเสียงคุยเป็นยังไงนะครับไพเราะขนาดไหน โอ้โหเป็นไงครับนักเรียนครับไพเราะไหมครับนักเรียนไพเราะมากเลยนะครับนักเรียนนะครับก็จบไปแล้วนะครับเสียงของครูเป็นไงครับต่อไปครับนักเรียนเดี๋ยวมาดูต่อไปเลยนะครับต่อไปครับเครื่องที่3เครื่องดีดดูครับตัวเป็นยังไงครับเขาเรียกจักเข้ครับจักเข้ครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจักเข้ดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับนักเรียนนะครูก็มีคลิปให้ดูอีกแล้วนะครับลองดูครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่าเสียงจะไพเราะขนาดไหนนะครับเป็นยังไงบ้างครับเสียงจักเข้ครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนหูแหลมนะแหลมอยู่ครับแหลมอยู่แต่ดูแล้วไพเราะดีครับกลิ่นไอของดนตรีไทยครับไพเราะมากเลยครับต่อไปครับเครื่องสุดท้ายเครื่องสีคุณครูยกตัวอย่างอะไรให้ดูครับนักเรียนดูสิซอนะครับซอเดี๋ยวเรามาฟังเสียงซอกันดูครับว่าจะไพเราะเหมือนจะเข้ตะกี้นี้ไหมครับนะนักเรียนนะนักเรียนดูตามไปด้วยนะครับนักเรียนฟังไปด้วยนะครับนักเรียนจะได้รู้นะครับโอ้เป็นยังไงบ้างครับเสียงซอไพเราะมากเลยใช่ไหมครับนักเรียนเสียงซอนะครับครับก็จบลงไปแล้วนะครับนะครับครบพอดีเลยนะครับดีดสีตีเป่านะครับนักเรียนนะครับต่อไปครับต่อไปนะครับสรุปนะครับที่ให้ดูคลิปตะกี้นี้นะครับว่าเสียงเป็นยังไงครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทจะมีรูปร่างลักษณะเสียง
และวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันนะครับนะเสียงหนึ่งอาจจะแหลมเสียงหนึ่งอาจจะทุ้มนุ่มนวลไพเราะได้เลยนะครับนะครับก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าทำการบ้านนะครับนะเดี๋ยวครูให้ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ให้ทำงานไปด้วยดีไหมครับอ่าแล้วเดี๋ยวคุณครูให้ฟังเพลงก่อนว่าเพลงตะกี้เนี่ยชื่อเพลงว่าอะไรนะครับนะเดี๋ยวครูเปิ้ลจะเปิดให้ฟังก่อนให้เต็มๆก่อนนะครับให้เป็นแรงบันดาลใจของนักเรียนนะครับอ่าดูสิครับอ่ามาฟังพร้อมๆคุณครูเปิ้ลเลยนะครับเพลงนี้เพราะมากเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นะครับโอ้โหไพเราะมากเลยครับนักเรียนใช่ไหมครับนักเรียนไพเราะไหมครับไพเราะสุดๆเลยนะครับเรามาต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะครับนักเรียนนะนะครับให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องทำลงในสมุดปกอ่อนของโรงเรียนนะครับเขียนวันที่ทุกครั้งและเขียนให้สวยงามสำคัญเลยนะครับเขียนให้สวยงามนะครับมาดูเลยครับคุณครูมีแค่4 ข้อเองธรรมดาครับนักเรียนนะตั้งใจอึดเดียวครับเขียนให้เสร็จนะครับนะ1เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดคุณครูสอนไปแล้วประเภทเครื่องดีดคืออะไรครับอ่าคุณครูไม่บอกนะครับให้ไปดูในคลิปเอาเองนะครับ2เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีคืออะไรครับนะนักเรียนลองดูนะครับ3เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี4เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะครับตอบแค่อย่างเดียวพอครับอย่างเดียวพอเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะครับอย่างเดียวพอนะครับนะครับคุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะใครที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของครูเปิ้ลด้วยนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับส่งมาให้ครูเปิ้ลดูนะครับว่านักเรียนสามารถทำได้ไหมคุณครูเปิ้ลจะได้ให้คะแนนนะครับนะคุณครูเปิ้ลก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะนักเรียนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย